จริงๆอยากจะบอกว่าน้ำตาลดีต่อสุขภาพพี่นัทน่าจะเป็นคนแรกเลยครับที่มาพอดแคสต์นี้แล้วบอกว่าน้ำตาลดีต่อสุขภาพหลายคนพูดว่าถ้างดน้ำตาลเนี่ยทำให้เซลล์มะเร็งตายหยุดน้ำตาลกินคีโตฟาสติ้งเซลล์มะเร็งชะลอจริงแต่เซลล์ปกติตายไปด้วยแต่ขึ้นอยู่กับว่ากินน้ำตาลประเภทไหนหลายคนใช้น้ำมันมะพร้าวมากกว่าน้ำมันพืชพี่แทบไม่แนะนำให้คนไข้ใช้กินเลยให้ใช้ทากาแฟยิ่งคั่วเข้มมากๆเป็นสารก่อมะเร็งกาแฟถ้าคั่วยิ่งเข้มก็คือมันถูกเผาเยอะพี่ไปคำนวณมาให้แล้วว่าเราต้องกินกาแฟ230ช็อตเอ็กซ์เพรสโซ่ต่อวันใช่ตายจากอย่างอื่นมากกว่าเป็นมะเร็ง ดื่มน้ำผักปั่นทุกวันสุขภาพดีขึ้น 300% ถ้าปั่นแล้วแยกกากไม่แต่ถ้าน้ำผักปั่นรวมกากพี่โอเคมันจะมีผลไม้บางอันถ้ามันมีเมล็ดหลุดไปด้วยอันเนี้ยอันตรายคือแอปเปิลคือเป็นสารพิษเลยนะมีสารไซยาไนด์อยู่ในนั้นตายเลยครับตายเลยกินอาหารให้ครบ5หมู่ไอ้5หมู่เนี่ยมันมาจากไหนหรอครับมีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะฝั่งอเมริกาเขาเจอว่าทหารเขาเนี่ยถ้าทานอาหารไม่ดีเนี่ยเขาไม่มีแรงก็เลยมีการกำหนดว่าต้องกินมีหมู่อะไรบ้างรุ่นปู่รุ่นพ่อเนี่ยไม่เห็นต้องกินครบ5หมู่ไม่เห็นป่วยเป็นอะไรเลยเราก็ไม่รู้หรอกค่ะเขากินอะไรบ้างเพราะเราไม่ได้แบบเห็นต่อหน้าเขาอาจจะกินครบนะแต่เราไม่รู้ถ้าเราอยากดูแลสุขภาพให้ดีเนี่ยเราควรเริ่มต้นจากอาหารของเรายังไงบ้างสิ่งที่ต้องปรับแน่ๆก็คือในทุก EP ทางทีมงานและหมอจะตั้งใจเพื่อหาข้อมูลรีเสิร์ชเกี่ยวกับเรื่องด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์และถูกต้องโดยจะเรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเก่งๆมาแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันแต่ปรากฏว่าพอเข้าไปดูหลังบ้าน 80% กว่าของคนที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยไม่ได้กดติดตามหรือ subscribe ให้กับเรานะครับถ้าคุณคิดว่าคอนเทนต์แนวนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานได้ทำคอนเทนต์ดีๆแนวสุขภาพแบบนี้ในอนาคตครับเพื่อเป็นการขอบคุณเมื่อไหร่เราถึง 200,000 subscriber ทางทีมงานจะแรนดอม3 คนผู้โชคดีเพื่อมาปรึกษาสุขภาพกับหมอสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็สามารถทำได้ทางออนไลน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06 This episode has English subtitle Please click at subtitle bottom อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันทุกคนเชื่อไหมว่าแค่การเลือกกินผิดๆอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ไม่เกิดโรคเรื้อรังได้หลายคนอาจจะกินอาหารคลีนเพื่อหวังให้สุขภาพดีขึ้นหรือการกินอาหารวีแกนเพื่อทำให้สุขภาพดีขึ้นแต่การกินอาหารแบบนี้ไม่มีโทษต่อร่างกายเลยจริงหรือเปล่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพฤติกรรมการกินแค่การคุมอาหารอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดโรคอย่างเช่นนักร้อง Taylor Swiftเธอคุมอาหารค่อนข้างมากเพื่อไม่ให้ใครวิจารณ์รูปร่างของเธอแต่พอเวลาขึ้นเวทีบ่อยๆเธอก็เป็นลมคิดว่าเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆแล้วเธอเป็นโรคคลั่งผอมและต้องได้รับการรักษาวันนี้หมอเลยอยากชวนทุกคนมาเข้าใจคำว่าโภชนาศาสตร์นั้นคืออะไรและมีความสำคัญแค่ไหนไม่ใช่แค่สำหรับคนที่อยากมีรูปร่างดีสุขภาพดีแต่สำหรับคนที่กำลังป่วยอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งหรือโรคไตและอยากใช้อาหารเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาวันนี้หมอเลยชวนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาศาสตร์คลินิกมาคุยเจาะลึกด้านนี้กันนะครับแล้วจะทำให้ทุกคนมองอาหารบนจานของคุณเปลี่ยนไปตลอดชีวิตครับสวัสดีครับหมอแนทครับสวัสดีค่ะแพทย์หญิงวีรนุชโรจน์ยินดีเลิศเป็นอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาศาสตร์คลินิกค่ะปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะขอบคุณพี่แนทมากนะครับที่มาพอดแคสต์ในวันนี้นะครับเนาะผมหวังว่าเราจะได้ความรู้เยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินที่ทุกคนเนี่ยเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตบ่อยมากเลยยินดีมากๆเลยเพราะว่าข้อมูลเสิร์ชได้เยอะมากแต่ก็มีหลายๆข้อมูลที่อาจจะต้องเช็คข้อมูลว่าถูกต้องจริงหรือเปล่าหลายคนพอพูดถึงเรื่องของโภชนาการก็จะบอกว่าให้กินอาหารให้ครบ5หมู่ไอ้5หมู่เนี่ยมันมาจากไหนหรอครับการกินอาหารให้ครบ5หมู่ทุกวันใครจะไปกินถึงแล้วถ้ากินไม่ถึงเนี่ยอันไหนสำคัญที่สุดหรอครับจริงๆที่อยากจะบอกว่าอาหารครบ5หมู่เนี้ยมีมาตั้งแต่ก่อนเราเกิดอีกน้องจิมมี่มีตั้งแต่สมัยสงครามโลกมีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะเริ่มแรกเนี่ยคนที่กำหนดจริงๆก็คือเป็นฝั่งอเมริกาเขาเจอว่าทหารเขาเนี่ยถ้าทานอาหารไม่ดีเนี่ยเขาไม่มีแรงก็เลยมีการกำหนดว่าต้องกินมีหมู่อะไรบ้างเพื่อให้ครบค่ะก็เลยเป็นที่มาของการมีการกำหนดอาหาร5หมู่ซึ่งมาจากสมาคม USDA แต่ว่าถ้าพูดถึงปัจจุบันในชีวิตของคนเราครับเรากินครบ5หมู่พี่แนทกินครบ5หมู่ทุกวันไหมครับเป็นหมอทางด้านนี้โดยเฉพาะเนี่ยกินครบไหมครับจริงๆอยากจะบอกว่าการกินครบ5หมู่มันยากมาก ดังนั้นมันก็เลยมีการศึกษาแล้วก็มีการกำหนดให้แบบมีรูปแบบที่กินง่ายขึ้นให้เราเหมือนมีเช็คลิสต์ว่าถ้าวันนี้เราทำค่ะ
ทำครบตามที่แนะนำอะค่ะก็มีโอกาสที่จะกินถึงแต่อยากจะบอกว่าชีวิตจริงอะคนที่กินถึงจริงๆก็คือจะน้อยมากๆอาจจะมีแค่ประมาณแบบ 60-70% แค่นั้นเองครับแล้วอันไหนมันสำคัญที่สุดนะครับถ้าเราพูดถึง5หมู่เลยถ้าจะเป็นต้องเลือกกินจริงๆเนี่ยเอาอันไหนมาก่อนดีครับอยากจะบอกว่าสำคัญหมดเลย ไม่สามารถที่จะแบบว่าเรากินอันนี้ไม่กินอันนี้ได้ไหมอาหาร5หมู่จริงๆเนาะจะมีเขาแบ่งหลักๆก็คือเป็น2กลุ่มค่ะกลุ่มแมคโครนูเทรียนก็คือกลุ่มที่ให้สารอาหารรวมถึงพลังงานก็จะเป็นกลุ่มแป้งโปรตีนแล้วก็น้ำมันอันที่2ก็คือไมโครนูเทรียนหลักการคือต้องกินน้อยไม่ต้องการเยอะแต่ถ้าไม่กินเลยค่ะการทำงานร่างกายของเรามันจะเป็นไปไม่ได้เลยไม่ครบ 100% ก็จะเกิดการทำงานที่ไม่ครบความเสียหายหรือการซ่อมแซมร่างกายที่ไม่ดีขึ้นก็จะเป็นพวกวิตามินแร่ธาตุแล้วก็เป็นกลุ่มเรื่องของใยอาหารดังนั้นทุกอันน่ะสำคัญหมดแล้วก็เขาทำงานเป็นเพื่อนกันด้วยเกิดจิมมี่บอกว่าวันนี้กินไม่ครบอยากกินแต่แป้งโปรตีนละกันแต่ไม่กินวิตามินผลไม้หรือว่าผักผลไม้ที่มีใยอาหารหรือว่าน้ำมันนะคะการดูดซึมการย่อยมันจะไม่สมบูรณ์การเอาไปใช้มันก็จะไม่สมบูรณ์ดังนั้นเราแนะนำว่าถ้ากินไม่ครบแต่อย่าให้ขาดค่ะขอให้มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยในทุกๆมื้อแล้วมันสำคัญไหมครับเรื่องของเวลาการกินตอนไหนดีที่สุดหรือไม่ควรกินตอนไหนอะครับเรื่องของแมคโครหรือไมโครนิวเทรียนนะครับหลักการจริงๆกิน5ตัวพร้อมกันเลยในทุกๆมื้ออันนี้จะดีที่สุดไม่แนะนำว่ากินแยกเช่นบางคนจะแบบกินอาหารหลักก่อนแล้วก็ผลไม้ไปกินทีหลังจริงๆเลยอยากให้กินพร้อมกันค่ะแต่อยากจะบอกว่าคำว่ากินพร้อมกันก็คือให้มันไปเจอกันในกระเพาะซึ่งกระเพาะเรามีเวลา2ชั่วโมงก่อนที่เขาจะย่อยแล้วส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กอันนั้นในที่เราคุยกันว่าควรจะกินใกล้เวลากันก็คือภายใน2ชั่วโมงเพราะว่าวิตามินแร่ธาตุใยอาหารหรือว่าในผักผลไม้ค่ะเขาต้องมีน้ำมันในการทำละลายแล้วก็การดูดซึมที่ดีอันนั้นถ้าเรากินแยกเกิน2ชั่วโมงไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้การย่อยการดูดซึมเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ได้แล้วมันมีเวลาเจาะจงไหมครับว่าข้าวเช้าต้องกินมื้อเที่ยงเป๊ะต้องกินแล้วมื้อเย็นเป็นเวลานี้มันจำเป็นไหมครับหรือว่าตามใจคุณเลยจริงๆอยากจะบอกว่าไม่มีเวลาเป๊ะแต่ถ้าเราอยากให้ร่างกายเราทำงานได้ดีที่สุดเราแนะนำว่าตื่นปุ๊บควรกินภายใน1 ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเหตุผลเพราะว่าเวลาเราตื่นปุ๊บอะค่ะร่างกายเราเริ่มใช้พลังงานละซึ่งพลังงานหลักที่เราใช้เป็นกลูโคสอันนั้นถ้าจิมมี่บอกว่าตื่นแล้วไม่มีเวลากินจิมมี่อาจจะรู้สึกว่ามันเบลอหรือว่าการทำงานของเราอาจจะไม่สดใสเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเรากินอาหารเติมอาหารตรงเวลา1 ชั่วโมงครึ่งหลังจากเราตื่นนอนเนี้ยเราจะทำงานได้ฟังก์ชันดีขึ้นส่วนมื้ออื่นเรามีคำแนะนำว่าควรห่างแต่ละมื้อค่ะประมาณ 4-5 ชั่วโมงให้เขามีเวลาย่อยมีเวลาดูดซึมให้ร่างกายเนี่ยสามารถมีการเอาไขมันที่เรากินเกินมีการสร้างสมดุลให้ดีขึ้นก่อนที่เราจะกินมื้อใหม่แล้วก็การกินที่เราแบ่งเป็น3มื้อจริงๆมันขึ้นกับกิจกรรมที่เราทำค่ะเพราะว่าปัจจุบันมนุษย์เราทำงานถ้าสมมติว่าเราทำงานอยู่ในช่วง8ชั่วโมงอะค่ะแล้วเราได้รับสารอาหารไม่พอเราพบว่าการทำงานประสิทธิภาพเราจะลดลงก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องกิน3มื้อแล้วก็ควรห่างกันอย่างน้อยมื้อละ 4-5 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็แบ่งให้มันเท่าๆกันถูกไหมครับแล้วก็แต่ละมื้อควรมีสารอาหารให้มันครบทุกหมวดหมู่ถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วอย่างที่เราพูดกันมามันมาคำว่าโภชนาการนะครับกับโภชนาศาสตร์มันต่างกันยังไงครับอยากจะบอกว่าโภชนาการหรือ nutrition คือคำใหญ่สุดแล้วก็โภชนาศาสตร์มันก็จะเป็นเรื่องขององค์ความรู้การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารแล้วก็นำมาใช้เพื่อเป้าหมายก็คือว่าถ้าเป็นสำหรับพี่เป็นเรื่องของโภชนาศาสตร์คลินิกก็เพื่อมาดูแลคนไข้หรือคนทั่วๆไปที่อยากจะดูแลตัวเองไม่ให้เกิดโรคขึ้นหรือสำหรับคนไข้ค่ะในคนไข้จะมีการเปลี่ยนแปลงของสารอาหารที่เขาใช้ในร่างกายแล้วก็องค์ความรู้เนี่ยค่ะมาประยุกต์ปรับให้คนไข้เพื่อให้มั่นใจว่าเราสามารถช่วยให้เขาผ่านพ้นช่วงที่เขาเจ็บป่วยได้หรือว่าลดการใช้ยาในการรักษาได้เหมือนว่าเราเอาอาหารที่เรากินเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาเรื่องโรคของเขาด้วยใช่ไหมครับแบบนั้นเลยค่ะคราวนี้มันมีคอมเมนต์เขียนมาเยอะมากรุ่นปู่รุ่นพ่อเนี่ยไม่เห็นต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ไม่เห็นป่วยเป็นอะไรเลยอันนี้พี่นัทมีความคิดยังไงบ้างอะครับอยากจะบอกว่าคนไข้บอกประจำว่าก็กินมาอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นจะเป็นอะไรเลยทำไมจะต้องมาเปลี่ยนอากงอาม่าไม่เห็นเป็นเลยไม่เห็นป่วยเลยแต่ทำไมคนรุ่นใหม่มันป่วยเยอะมากขึ้นเป็นเยอะมากขึ้นเพราะอะไรอะครับจริงๆอยากจะบอกว่าถ้าพูดถึงสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ไม่รู้หรอกค่ะเขากินอะไรบ้าง เพราะเราไม่ได้ไปแบบเห็นต่อหน้าเขาอาจจะกินครบนะแต่เราไม่รู้จริงๆมีการศึกษาตั้งแต่ยุคก่อนที่เราจะเป็นแบบมนุษย์สังคมเลยค่ะเขาศึกษาเขาเพราะว่าเขามีการนักโบราณคดีไปตรวจกระดูกเลยนะแบบดูเรื่องไอโซโทปว่ามีสารอาหารอะไรบ้างเขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่เขากินจะเป็น plant based แต่จะมีความหลากหลายดังนั้นคีย์เวิร์ดเรื่องความหลากหลายอะค่ะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่ามีการกินอาหารครบได้สารอาหารครบซึ่งถ้าสะท้อนรุ่นปู่รุ่นแม่ถามว่าตอนนี้ก็คงไม่มีใครกินแบบกาแฟทุกวัน
ชาเขียวทุกวันแต่เขากินอาหารอื่นค่ะที่อยู่ในยุคของเขาแล้วพอมันมีความหลากหลายมันก็ทำให้ครบ5หมู่แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทีนี้จิมมี่ถามพี่ว่าแล้วทำไมคนสมัยนี้อายุน้อยทำไมเป็นโรคง่ายพี่อยากจะบอกว่าอาจจะไม่ใช่อาหารอย่างเดียวละที่เรากินไม่ถูกต้องมันมีเรื่องอย่างอื่นด้วยเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตการนอนที่ไม่ดีการที่ไม่ออกกำลังกายเลยอยู่นิ่งๆนานเกินไปหรือว่าจะเป็นเรื่องของมลพิษสารเคมีในปัจจุบันที่มันเยอะขึ้นดังนั้นอาหารก็จะเป็นองค์ประกอบนึงที่ทำให้อาจจะก่อโรคได้ถ้าเรากินไม่ครบถ้วนหรือว่ากินผิดวิธีพอคนสมัยใหม่เราเห็นว่ามีการป่วยมากขึ้นเป็นโรคมากขึ้นคนส่วนมากก็จะพึ่งแต่การกินยาเป็นโรคนี้กินยานั้นเป็นโรคนั้นกินยานี้แต่ไม่เคยสังเกตเรื่องของอาหารการกินเลยว่าควรเปลี่ยนเรื่องของอาหารการกินยังไงที่ทำให้โรคของเขาดีมากขึ้นอันนี้เนี่ยมันมีคำแนะนำยังไงบ้างครับส่วนใหญ่แล้วคำแนะนำของพี่จะต้องบอกว่าเหมือนกันหมดเกือบทุกโรคค่ะยกเว้นคนไข้ที่เป็นโรคไตโรคอื่นๆที่ไม่ใช่โรคไตไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันสูงความดันโรคเกาต์หรือคนไข้มะเร็งเองความรู้พื้นฐานที่เราให้คนไข้คือต้องกินที่เรียกว่าอาหารสมดุลซึ่งคำว่าสมดุลจะสมดุลตั้งแต่พลังงานสมดุลตั้งแต่องค์ประกอบของสารอาหารแล้วก็ความหลากหลายของอาหารที่เขากินเพราะว่าจริงๆแล้วอาหารสมดุลมันคือพื้นฐานของชีวิตค่ะเพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์สามารถทำงานแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้ดีแต่ว่าแต่ละโรคเราก็จะมีองค์ความรู้มากขึ้นว่าแต่ละโรคเนี่ยเขามีความต้องการสารอาหารเฉพาะอันไหนที่เพิ่มขึ้นเช่นเบาหวานเราอาจจะลดปริมาณของแป้งลงแต่ไม่กินเลยนะคะยังคงกินอยู่เช่นปกติเคยกิน 50% จะลดไปอยู่ที่ประมาณ 35-45% เป็นต้นก็จะมีการปรับให้เข้ากับโรคที่คนไข้เป็นซึ่งเป้าหมายของการให้โภชนาศาสตร์บำบัดที่ถูกต้องก็คือเพื่อให้โรคเขาดีขึ้นจากอาหารส่วนหนึ่งเพื่อให้คนไข้ลดการใช้ยาแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาได้คำว่าสมดุลมันแปลว่าอะไรครับหลายคนอาจจะแบบมีความสมดุลไม่เหมือนกันพี่ครับคิดว่าสมดุลมันคืออะไรคือแปลง่ายๆมากที่สุดนะครับของอาหารความสมดุลก็จะยากนิดนึงมันก็จะนำมาสู่สมดุลเฉพาะตัวบุคคลค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความสมดุลไม่เท่ากันเช่นอย่างพี่กับเจมมี่เราตัวไม่เท่ากันละความต้องการพลังงานสารอาหารก็จะไม่เท่ากันอันนี้ก็จะเรียกว่าแต่ละคนจะมีสมดุลของตัวเองซึ่งอันนี้ปกติเราจะมีการประเมินให้เบื้องต้นค่ะเราดูจากส่วนสูงอายุเพศกิจกรรมที่ทำแต่ละวันแล้วก็โรคประจำตัวที่เป็นคือมันคำนวณออกมาได้ถูกไหมครับใช่ถูกต้องก็เขาจะเรียกว่าเป็นการออกแบบเฉพาะบุคคลเพื่อให้มีความสมดุลเฉพาะคนนั้นเราจะไม่สามารถเอาแบบรูปแบบอาหารชนิดเดียวที่เราใช้ไปใช้กับทุกคนได้ใช่มันก็เพื่อให้มีความสมดุลกับตัวเองมากที่สุดค่ะเมื่อกี้ที่พี่นัทบอกว่าคนเราเนี่ยควรกินอาหารวันละ3 มื้อเนาะอาหารข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นแต่บางคนบอกว่าไม่อยากกินอาหารเช้าอยากทำฟาสติ้งพอทำฟาสติ้งแล้วเนี่ยสมองไบรท์กว่าเดิมอีกสรุปแล้วเนี่ยการกินอาหารเช้ามันดีหรือไม่ดีครับจริงๆถ้าอ้างอิงจากงานวิจัยค่ะการกินอาหารเช้ามันมีประโยชน์หลายอย่างตามชื่อเลย breakfast ก็คือมาเบรกการ fasting เพราะว่าตอนนอนเรา fasting มานานมากแล้วนะคะแล้วด้วยองค์ความรู้ที่เรารู้ว่าระบบประสาทไม่ว่าจะเป็นสมองระบบประสาททั้งหมดเนี่ยเขาทำงานโดยใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลักยกตัวอย่างก็เหมือนรถยนต์ถ้าใช้เบนซินเครื่องจะดีขับแล้วจะสมูทแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเบนซินที่ผสมอย่างอื่นเป็นแก๊สโซฮอลเราจะรู้ว่าเครื่องมันไม่สมูทเหมือนเดิมถามว่าการฟาสติ้งแล้วสมองยังทำงานได้แต่ว่าทำงานไม่ค่อยดีค่ะดังนั้นยังคงแนะนำในเรื่องของการกินอาหารเช้านอกเหนือจะเป็นการเติมพลังงานให้ระบบสมองแล้วจริงๆเนี่ยพบว่าช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของการเกิดเบาหวานด้วยน้องจิมมี่เพราะว่าพอเราไม่กินมื้อเช้าจะสังเกตว่ามื้อเที่ยงจะกินเยอะขึ้นแล้วสติในการเลือกอาหารเวลาที่เราหิวจิมมี่ถูกต้องมันไม่มีสติยิ่งทำให้เรากินเยอะกว่าเดิมแล้วก็อาจจะไม่ได้เลือกอาหารที่มันดีต่อสุขภาพเพิ่มโอกาสที่ทำให้เรากินเยอะกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นไขมันอิ่มตัวสูงน้ำตาลสูงค่ะก็จะเป็นที่มาของความเสี่ยงเรื่องของโรคเบาหวานที่เพิ่มขึ้นด้วยเรื่องของอาหารกับยาครับเมื่อกี้เราพูดกันมาว่าคนเราส่วนมากเป็นโรคก็จะไปกินยาถูกไหมครับแล้วมันมียากับอาหารบางชนิดไหมครับที่มันไม่ควรกินพร้อมกันนะครับหลักๆที่เจอบ่อยก็จะมียาอยู่2ตัวค่ะก็คือยาที่เป็นฮอร์โมนไทรอยด์สำหรับคนไข้ที่ไทรอยด์ต่ำอันเนี้ยยาจะต้องกินตอนท้องว่างเท่านั้นเพราะถ้ามีไปเจออาหารในช่วงเดียวกันซึ่งปกติอาหารอยู่ในกระเพาะ2 ชั่วโมงดีสุดยาไทรอยด์ควรจะกินห่างจากอาหารเลยอย่างน้อย2 ชั่วโมงเท่านั้นเพราะถ้าไปเจอกันนะคะเราพบว่าอาหารจะทำให้ตัวยาไทรอยด์เนี่ยดูดซึมน้อยลงคุณหมอก็จะประเมินไม่ได้ว่ายาที่ให้เนี่ยสรุปว่าเพียงพอกับคนไข้หรือยังใช่อีกตัวที่เจอบ่อยมากแล้วเป็นปัญหาที่ยากมากๆคือยาพาร์กินสันเพราะว่าตัวโปรตีนที่อยู่ในอาหารเนี่ยไปทำให้ตัวยาพาร์กินสันดูดซึมไม่ดีเลยซึ่งมีผลต่อโรคชัดมากแล้วความยากยาพาร์กินสันคือคุณหมอจะสั่งยาเป็นทุก4 ชั่วโมงทุก4 ชั่วโมงและห้ามมีอาหารใช่2 ชั่วโมงซึ่งมันก็เลยให้เวลาการกินของคนไข้มันจะค่อนข้างแบบฟิกซ์มากๆแล้วก็บางคนถ้าปรับไม่ได้ก็จะมีปัญหาเรื่องของตัวยาดูดซึมไม่ดีค่ะหลายคนพูดว่าการกินน้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยก็มีความเชื่อว่าถ้างดน้ำตาลเนี่ยทำให้เซลล์มะเร็งตายหรือหยุดโตอันนี้จริงไหมครับ
จริงๆอยากจะบอกว่าน้ำตาลดีต่อสุขภาพแต่ขึ้นอยู่กับว่าจิมมี่กินน้ำตาลประเภทไหนถ้าเรากินน้ำตาลที่เกิดมาจากการย่อยแป้งอะค่ะอันเนี้ยมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะว่าเขาย่อยให้กลูโคส 100% แต่ถ้าเรากินน้ำตาลที่เป็นลักษณะของแบบน้ำตาลที่ดูดซึมเร็วเช่นแบบน้ำเชื่อมหรือว่ากินน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้เยอะเกินไปเช่นกลุ่มฟรุกโตสอันนี้แน่นอนไม่ดีต่อสุขภาพค่ะส่วนความเชื่อที่บอกว่าคนไข้มะเร็งไม่ควรกินน้ำตาลจริงไหมจะบอกว่าเรามีการศึกษามากมายเลยจะบอกว่าจริงที่บอกว่าถ้าเราหยุดกินน้ำตาลแล้วเนี่ยมันช่วยชะลอการเติบโตของมะเร็งแต่ข้อมูลการศึกษาปัจจุบันนะคะไม่ถึงกับว่าการหยุดกินน้ำตาลจะช่วยทำให้ฆ่าเซลล์มะเร็งได้มีการศึกษาอย่างอื่นด้วยเช่นการกินพลังงานน้อยๆที่เราเรียกว่าเป็น caloric restriction เขาเพราะว่ามันช่วยชะลอการเติบโตของมะเร็งแต่ก็ไม่สามารถฆ่ามะเร็งได้ค่ะจิมมี่แต่เราเจอผลเสียนะถ้าสมมติว่าเราเป็นมะเร็งแล้วเราจะรักษาด้วยการหยุดน้ำตาลเช่นบางคนหันไปกินคีโตหรือบางคนคุมพลังงานมากๆหรือเป็นการฟาสติ้งค่ะเราเจอว่าเซลล์มะเร็งชะลอจริงแต่เซลล์ปกติจิมมี่เราอะตายไปด้วยแล้วปัญหาคือใช่มันก็เลยเป็นที่มาว่าการรักษาหรือการให้โภชนะบำบัดในคนไข้มะเร็งจริงๆค่ะเรายังคงให้แนะนำกินปกติเพื่อที่ว่าเซลล์ปกติเราแข็งแรงแล้วเราใช้การรักษาทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดการฉายแสงการใช้คีโมเดี๋ยวนี้มีแม้กระทั่ง targeted therapy แล้วก็ immunotherapy ตัวนี้แหละที่มีการศึกษาวิจัยว่ามันช่วยทำให้เซลล์มันตายหรือว่าอาจจะแบบทำลายไปได้เกือบหมดเลยแล้วถ้าพี่นัทแนะนำแบบสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเนี้ยการกินอาหารเราควรเลือกกินแบบไหนอะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไปแล้วอะครับสำหรับอาหารสำหรับคนไข้มะเร็งอะค่ะเราก็จะมีคำแนะนำที่ใช้เป็นสากลทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นสมาคมของยุโรปหรืออเมริกาเองเนี่ยเขาก็จะแนะนำเหมือนกันเลยค่ะว่าช่วงที่เป็นมะเร็งแล้วนะกำลังรักษาอยู่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะกินเต็มที่เหตุผลเพราะว่าตัวมะเร็งเองอะค่ะเขามีความสามารถที่ทำให้เราเบื่ออาหารตามธรรมชาติของโรคทีนี้พอเบื่ออาหารปุ๊บถ้าแนทไปกำหนดว่าอันนี้ดีแต่กลายเป็นว่ามันกินไม่ได้มันไม่อร่อยกลายเป็นว่าเขาขาดสารอาหารอยู่ดีค่ะอันนั้นในช่วงที่เรารักษาเนี่ยกินไปเลยเราไม่มีการคุมอาหารอะไรเลยขอให้สิ่งที่กินมีพลังงานมีสารอาหารหลากหลายและทำให้คนไข้น้ำหนักไม่ลดกล้ามเนื้อไม่หายอันนี้เป็นจุดที่สำคัญของโภชนะบำบัดในคนไข้มะเร็งมากที่สุดแต่ถ้าจิมมี่หายแล้วสมมุติคนไข้มะเร็งเราหายขาดละทุกอย่างจบอาหารต้องเปลี่ยนนะคะเราจะกินเต็มที่ตามใจไม่ได้ละเราก็ต้องกลับมากินอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารป้องกันโรคมะเร็งแล้วสำหรับคนที่แบบไปทำคีโมหรือฉายแสงอาหารมันแตกต่างกับคนที่เป็นมะเร็งแล้วยังไม่ได้รับคีโมไหมครับจริงๆเราเจอว่าตัวมะเร็งเองอะค่ะเขาใช้สารอาหารเก่งมากเขาพยายามแยกสารอาหารเราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแย่งแป้งจากเราแย่งน้ำตาลนะคะแล้วก็เขาแย่งตัวโปรตีนจากเราทำให้กล้ามเนื้อเราสลายเร็วมากดังนั้นคนไข้กลุ่มนี้เราพบว่าความต้องการโปรตีนจะสูงขึ้นเมื่อเทียบกับคนปกติเช่นคนปกติต้องกินโปรตีนสัก 0.8 กรัมคูณกับน้ำหนักตัวคนไข้มะเร็งจะกินเยอะขึ้นค่ะเป็น 1.2 บางคนถึง1.7 หรือข้ามไป2กรัมต่อน้ำหนักตัวได้เลยก็ขึ้นอยู่กับว่าเซลล์มะเร็งตัวนั้นเขาดูดสารอาหารหรือเขาดุที่แบบแย่งสารอาหารเรามากน้อยแค่ไหนแล้วมีอาหารแบบชนิดไหนไหมครับที่ห้ามกินเด็ดขาดเลยสำหรับคนที่เป็นมะเร็งครับจริงๆแล้วไม่มีค่ะอย่างเช่นเนื้อแดงที่จิมมี่อาจจะเคยรู้ว่าถ้าเรากินเนื้อแดงเยอะเราจะเป็นมะเร็งลำไส้ถามว่าถ้าเราเป็นมะเร็งไปแล้วอะค่ะหมอจะไม่ห้ามกินเนื้อแดงเลยถ้าเนื้อแดงนั้นทำให้คนไข้ได้สารอาหารเยอะขึ้นหรือมีความสุขในการกินเยอะขึ้นเราจะให้กินเลยเหมือนเป็นช่วงเวลาบอกคนไข้จะบอกเป็นช่วงปล่อยฟรีหรือคนไข้เบาหวานเองค่ะในคำแนะนำของโภชนะบำบัดในคนไข้มะเร็งก็บอกเลยว่าถ้าเป็นเบาหวานอยู่เราจะไม่มีการคุมน้ำตาลแล้วนะกินน้ำตาลได้เพราะน้ำตาลก็คือถือเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญละในคนไข้มะเร็งเขาจะเบื่ออาหารมากให้กินข้าว3ทัพพีเทียบกับกินคุกกี้1ชิ้นกินคุกกี้หมดแล้วคุกกี้พลังงานสูงกว่าดังนั้นอะไรที่แบบกินแล้วพลังงานสูงได้สารอาหารครบอะค่ะให้กินก่อนไม่มีการจำกัดถ้าเกิดภาวะน้ำตาลสูงจากตัวโรคเบาหวานเดิมหรือจากตัวมะเร็งที่เขาทำให้น้ำตาลสูงอยู่แล้วอะอันนี้เราใช้ยาในการควบคุมเพื่อให้คนไข้มีความสุขในการกินมากขึ้นแล้วก็ได้รับสารอาหารตลอดเวลาระหว่างที่รักษามะเร็งเพราะฉะนั้นก็สำหรับคนที่เป็นมะเร็งอยู่หรือว่าหายจากโรคมะเร็งแล้วเนี่ยจริงๆก็ดีที่สุดก็คืออาจจะต้องมารับคำปรึกษาเนาะเกี่ยวกับว่าอาหารการกินควรเลือกกินยังไงไม่ใช่ว่าเจอในอินเทอร์เน็ตห้ามกินน้ำตาลงดน้ำตาลงดแป้งงดทุกอย่างเลยเพราะจริงๆมันอาจจะทำให้เซลล์ที่ดีของคุณในร่างกายมันตายไปด้วยใช่แล้วก็ฟื้นตัวช้าเพราะว่าคีโมทำลายทุกเซลล์ค่ะแต่ถ้าเรามีสารอาหารที่ดีเนี่ยเซลล์ปกติเราจะฟื้นเร็วแต่ว่าเซลล์มะเร็งเขาจะถูกคีโมทำลายไปแล้วครับเมื่อกี้ที่พี่นัทพูดมาบอกว่าสำหรับคนที่หายจากเป็นโรคมะเร็งแล้วการกินอาหารเขาต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเขาต้องกินอะไรครับก็กินเหมือนเดิมอาหารสมดุลเหมือนที่เราคุยกันตั้งแต่แรกค่ะแต่ว่ามันจะมีข้อกำหนดที่มันละเอียดขึ้นปกติอาหารสมดุลก็คือกินครบ5หมู่เลยปกติแล้วเราจะแนะนำสัดส่วนเลยคาร์โบไฮเดรต1ใน4ของจานโปรตีนขอเป็นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันเพื่อลดไขมันอิ่มตัว1ใน4ของจานอีกครึ่งจานเป็นผักหลากสีแล้วก็มี
นอกจากมีผลไม้1ลูกเทนนิสแล้วขอสลับผลไม้ให้ได้รับวิตามินแร่ธาตุหลากหลายแล้วควรจะมีแหล่งโปรตีนที่มีแคลเซียมค่ะอาจจะเป็นนม low fat ชีสหรือว่าโยเกิร์ตเพื่อให้ร่างกายได้แคลเซียมกับโปรตีนสร้างกล้ามเนื้อดีขึ้นแต่จะมีคีย์เวิร์ดเพิ่มก็คือ1การลดปริมาณการกินเนื้อสีแดงเนื้อสีแดงเพราะเนื้อสีแดงเราเจอว่ากินปริมาณเยอะค่ะมันกระตุ้นให้เกิดของมะเร็งลำไส้ใหญ่อันนี้มีข้อมูลชัดเจนมากๆก็จะกินให้ไม่เกินอาทิตย์ละ5 ขีดซึ่งน้อยมากๆยังหิวอยู่เลยครับ แล้วเราก็ให้ไปเพิ่มสัดส่วนโปรตีนแหล่งอื่นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรตีนจากพืชโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่สีแดงเช่นพวกอาหารทะเลส่วนที่เป็นเนื้อไม่เอาพวกไข่ไม่เอาพวกหัวกุ้งมันปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกสัตว์ปีกกินได้แต่ว่าต้องลอกหนังเพราะว่าในหนังจะมีไขมันอิ่มตัวค่อนข้างสูงรวมถึงการคุมเรื่องของปริมาณน้ำตาลแต่น้ำตาลที่พูดถึงอ่ะไม่ได้หมายถึงแป้งพวกกลุ่มข้าวขนมปังเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรากินนะคะหมายถึงน้ำตาลที่เราปรุงรสเช่นน้ำตาลที่เราปรุงในกับข้าวน้ำตาลที่เราให้ใส่ในเครื่องดื่มวันนึงไม่ควรเกิน6 ช้อนชาต่อวัน6 ช้อนชาต่อวันเอาจริงๆพี่นัทน่าจะเป็นคนแรกนะครับที่มาพอดแคสต์นี้แล้วบอกว่าน้ำตาลดีต่อสุขภาพสุดแล้วเนี่ยน้ำตาลมันดียังไงครับต่อสุขภาพของเราครับก็ยินดีที่เป็นคนแรกที่บอกนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะถ้าใครเข้าใจเรื่องของนูทริชั่นจริงๆจะรู้ว่าน้ำตาลเป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับร่างกายแต่น้ำตาลที่เราพูดถึงต้องเฉพาะเจาะจงว่าน้ำตาลนี่คือกลูโคสซึ่งกลูโคสที่เราอยากได้คือกลูโคสที่ย่อยมาจากแป้งที่เป็นแป้งเชิงซ้อนก็คืออย่างเรากินข้าวย่อยได้น้ำตาลกลูโคส 100% เรากินขนมปังก๋วยเตี๋ยวพาสต้าได้กลูโคส 100% อันนี้แหละร่างกายต้องการจริงๆคนปกติจิมมี่ต้องการ 50% เลยเพราะว่าสมองตับไตไขกระดูกเราดวงตาของเราอะค่ะใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลักทั้งนั้นเลยดังนั้นถ้าเราไม่กินก็คือเราขาดพลังงานไม่ใช่น้ำตาลจากแบบช้อนผสมน้ำหวานไม่ใช่อันนั้นนะไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่น้ำตาลที่อยู่ในคุกกี้คือต้องบอกว่าโภชนาการพี่ยังไม่มีขนมทางโภชนาการเราคือผลไม้กับนมหรือว่าผลไม้กับโยเกิร์ตอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นพวกคุกกี้เค้กหรือว่าพวกน้ำเครื่องดื่มที่ทุกวันนี้เราใส่น้ำตาลกันเยอะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้กินก็เลยเป็นที่มาว่าเราเลยกำหนดโควต้าน้ำตาลที่เติมได้จริงๆอะค่ะไม่เกิน6 ช้อนชาแต่ถามว่าถ้าดีที่สุดถ้าจิมมี่ทำได้กินแต่คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแล้วไม่มีการเติมน้ำตาลทรายเลยอันนี้จะดีที่สุดแต่ว่าก็จะยากเพราะว่าอาหารถ้าไม่เติมปรุงรสเลยค่ะถูกต้องดังนั้นก็จะเป็นเรื่องของการฝึกให้ชินถ้าเราฝึกจนเราเก่งแล้วอะเราชินกับอาหารรสชาติที่มาจากธรรมชาติอะเราก็จะลดการเติมน้ำตาลได้อันนี้แหละเป็นน้ำตาลที่ไม่อยากให้กินก็คือเรามักจะพูดถึงน้ำตาลที่มีฟรุกโตสเยอะๆค่ะซึ่งอยู่ในน้ำตาลทรายอยู่ในน้ำผึ้งพวกนี้ก็จะให้กินปริมาณน้อยลงเวลาเราไปสั่งกาแฟครับมันก็จะมีคั่วหลายระดับยิ่งคั่วเข้มมากๆเป็นสารก่อมะเร็งอันนี้จริงเปล่าครับพี่คิดว่าจิมมี่พูดถึงสารตัวนึงที่ชื่อว่าเอคิวเลไมด์นะคะซึ่งสารพวกนี้มันเกิดจากการเอาไปเผาหรือโดนความร้อนโดยเฉพาะถ้าในอาหารชนิดนั้นน่ะมีเรื่องของตัวน้ำตาลมีโปรตีนนะคะแล้วก็มีความร้อนแล้วก็ถ้ามันไหม้เกินไปจะเกิดสารตัวนี้ขึ้นมาซึ่งในกาแฟเจอนะคะแล้วในกาแฟถ้าคั่วยิ่งเข้มก็คือมันถูกเผาเยอะก็จะมีเจอปริมาณสารเอคิวเลไมด์เนี่ยสูงขึ้นเมื่อเทียบกับกาแฟที่คั่วอ่อนค่ะแต่ว่าไม่อยากให้ตกใจเพราะว่าจริงๆเนี่ยสารตัวนี้มันก็มีปริมาณที่เราศึกษามาแล้วว่ากินเท่าไหร่ที่จะเกิดพิษเพราะจริงๆมันมีพิษตั้งแต่ระบบประสาทแล้วก็เจอข้อมูลว่ากระตุ้นให้เกิดมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งไทรอยด์แล้วก็มะเร็งลูกอัณฑะในผู้ชายก็จะเป็นแบบมะเร็งเฉพาะไปเลยค่ะซึ่งปริมาณที่เจอเนี่ยพี่ไปคำนวณมาให้แล้วว่าเราต้องกินกาแฟถ้าเป็นกาแฟสดนะคะอยู่ที่ปริมาณ230ช็อตเอ็กซ์เพรสโซ่ต่อวันซึ่งเอาความเป็นจริงก็คือตายก่อนใช่พี่ว่าอาจจะตายจากคาเฟอีนโอเวอร์โดสจากปัญหาเรื่องหัวใจก่อนที่จะไปถึงจุดที่ก่อมะเร็งได้ก็คงตายจากอย่างอื่นมากกว่าเป็นมะเร็งใช่นะครับเนาะแล้วคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยสรุปดื่มกาแฟได้ไหมครับจริงๆสามารถดื่มได้ค่ะแต่เราก็จะแนะนำว่าขึ้นกับโรคประจำตัวนะสมมติว่าคนไข้เขามีเรื่องของโรคหัวใจด้วยแล้วมันกระตุ้นให้หัวใจทำงานเยอะขึ้นถ้ากระตุ้นให้หัวใจทำงานเยอะขึ้นแนะนำว่าอาจจะไม่ให้ทานอาจจะเป็นแบบเป็นคาเฟอีนฟรีอย่างเงี้ยแทนก็ได้เพื่อให้ได้รสชาติใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีปัญหาเรื่องหัวใจกินได้แต่ก็ให้กินประมาณแค่ 1-2 แก้วค่ะไม่เกินกว่านั้นครับแก้วใหญ่แก้วเล็กสำคัญไหมครับก็จริงๆอยู่ที่จำนวนช็อตใช่เพราะฝรั่งเขาจะนับเป็นช็อตไม่เหมือนบ้านเราที่แบบเราเติมน้ำเยอะขึ้นก็จะอยู่ที่ประมาณแบบถ้าเป็น 1-2 แก้วจะประมาณ 2-4 ช็อตต่อวันค่ะถ้าเป็นกาแฟสดแต่ถ้าเป็นกาแฟชงอ่ะมันจะปริมาณคาเฟอีนจะเข้มข้นกว่านะหรือแม้ตัวเอคิวเรไมด์เองก็จะเยอะกว่าค่ะอาจจะนับเป็น 1-2 ช้อนชาต่อวันเพราะฉะนั้นกินกาแฟสดก็ดีกว่ากาแฟ2ในแง่ของการได้ปริมาณเอคิวเรไมด์น้อยกว่าถูกต้องค่ะโอเคอีกอันนึงที่ไปอ่านมาเขาบอกว่าการกินแกงกะหรี่ช่วยให้ลดโรคเหน็บชาได้อันนี้จริงป่ะครับ
จะบอกว่าจริงจริงถ้าเราเป็นคนญี่ปุ่นถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนละเมนูกันนะคะเพราะญี่ปุ่นในสมัยก่อนเขาก็เจอคล้ายๆทหารอเมริกันก็คือไปรบแล้วก็มีปัญหาเสียชีวิตจากเรื่องของขาดวิตามินที่เราเรียกว่าวิตามินไทอะมีนหรือวิตามิน B1 ค่ะจนแบบเป็นโรคหัวใจเลยนะแล้วก็เสียชีวิตเขาก็มาเจอว่าตอนไปออกรบคือกินอาหารคุณภาพไม่ดีเพราะว่าข้าวที่กินเป็นข้าวขาวเมื่อก่อนยังไม่มีข้าวกล้องนะคะเขาก็เลยปรับเมนูอาหารให้มีวิตามิน B เยอะขึ้นก็เลยเอามีการเติมแป้งซึ่งแป้งที่เป็นผงที่เราทำแกงกะหรี่ให้ข้นๆนะคะมันจะมีวิตามิน B1 สูงแล้วก็เติมเนื้อสัตว์เช่นเนื้อหมูซึ่งมีวิตามิน B1 สูงเหมือนกันก็เลยทำให้แก้ไขโรคนี้ได้แล้วก็ทหารกลับมามีแรงออกไปรบได้เหมือนเดิมคือสมัยนี้ก็ทุกคนคงได้สารอาหารนี้อยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าสมัยก่อนพูดถึงตอนไปรบอะไรเงี้ยเขาขาดสารอาหารทำให้เกิดโรคต่างๆได้ใช่ถ้าเป็นสมัยนี้คือเราไม่ค่อยเจอเลยค่ะเหตุผลเพราะว่าเรามีข้าวกล้องตัววิตามิน B จะมีเยอะในจมูกข้าวค่ะหรือที่เราเรียกว่าเป็นบรานเดี๋ยวนี้ก็จะมีซีเรียลเนาะบรานซีเรียลหรือถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขามีการเติมเข้าไปเลยในอาหารเพื่อให้มั่นใจว่าแบบคนที่กินอาหารที่เติมวิตามินแล้วก็จะไม่ขาดสารอาหารถ้าประเทศไทยก็จะเป็นข้าวกล้องพวกข้าวโอ๊ตหรือว่ากินเนื้อสัตว์จริงๆมีวิตามิน B สูงมากๆค่ะถ้าเราทานอยู่ทุกมื้อโอกาสขาดเราน้อยมากๆเวลาเราไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตสำหรับอาหารของผู้ป่วยโรคไตเจอแต่คำว่าห้ามกินผู้ป่วยโรคไตห้ามกินผลไม้ห้ามกินปลาห้ามกินน้ำเยอะๆสรุปกินอะไรไม่ได้เลยคำถามคือแล้วสำหรับผู้ป่วยโรคไตควรกินอะไรครับเพื่อทำให้สุขภาพดีและไม่ขาดสารอาหารจริงๆโรคไตอยากจะบอกเป็นโรคที่ยากที่สุดในการปรับอาหารให้คนไข้ค่ะแล้วก็ไม่แนะนำเสิร์ชอินเทอร์เน็ตเลยเพราะว่าต้องเริ่มตั้งแต่คำว่าโรคไตที่เป็นมันคือโรคอะไรถ้าเราเป็นแค่โรคไตเสื่อมเฉียบพลันอันเนี้ยการปรับอาหารจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแต่ถ้าเราเป็นโรคไตเสื่อมซึ่งต้องวินิจฉัยแม่นยำในนะจิมมี่เช่นมีการวัดขนาดของไตแล้วว่าเล็กลงจริงมีการตรวจเลือดแล้วก็ดูหน้าที่การทำงานของไตว่าเขาเสียอะไรไปบ้างซึ่งการปรับอาหารจะมีบทบาทเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคไตระดับที่3 4แล้วก็5โรคไตเรามี5ระดับค่ะถ้า1กับ2นี่คือดีแล้วถือว่าเป็นใกล้เคียงปกติเลยอาจจะไม่จำเป็นต้องปรับอะไรเลยแต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่มีการค่าไตทำงาน3 4 5ปุ๊บสิ่งที่ต้องปรับทุกคนเลยแน่ๆก็คือปริมาณโปรตีนที่กินดังนั้นเวลาเซิร์ชอาจจะไม่ได้ห้ามทั้งหมดค่ะแต่การปรับโปรตีนเราไม่ได้ปรับแบบโหดร้ายว่าห้ามกินนะปรับมากินให้สมดุลเหมือนที่พี่บอกตอนแรกก็คือกินแค่ 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันถ้าเทียบง่ายๆเป็นคนไข้น้ำหนักสัก50 กิโลอะค่ะในแป้งมีโปรตีนอยู่แล้วดังนั้นเนื้อสัตว์พี่อาจจะกินแค่มื้อละ4 ช้อนโต๊ะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้น้อยแต่ถ้าค่าไตเขาทำงานแย่ลงอีกเป็นระดับ4ระดับ5โปรตีนมันจะถูกลดลงไปเรื่อยๆค่ะเช่นอาจจะเหลือแค่2 ช้อนโต๊ะ1 ช้อนโต๊ะหรือคนไข้อาจจะกินเนื้อสัตว์ไม่ได้อีกเลยถ้าเป็นแบบระยะสุดท้ายเนาะเป้าหมายของการลดโปรตีนจริงๆก็คือไม่ใช่เพราะไตเขาเสื่อมนะคะเราหลีกเลี่ยงการฟอกไตเพราะจริงๆถ้าคนไข้ได้รับการฟอกไตเขาจะกินได้ค่อนข้างใกล้เคียงปกติเลยแต่ว่าหลายๆคนการฟอกไตเป็นภาระทั้งค่าใช้จ่ายทั้งเวลาดังนั้นการชะลอให้ได้มากที่สุดตัวที่ช่วยดีมากๆก็คือการลดปริมาณโปรตีนส่วนอันอื่นๆเช่นผลไม้นู่นนี่นั่นน้ำอยากจะบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกห้ามกินขึ้นอยู่กับว่าไตตอนนั้นเขาสมมติไตเขาระดับ4ละมันแย่ละแต่ว่าโพแทสเซียมยังคุมได้ดีไม่ได้มีแบบสูงเกินไปอย่างเงี้ยคนไข้จะไม่ถูกห้ามแต่ถ้าสมมติว่ามันเริ่มไตขับโพแทสเซียมทิ้งไม่ได้ค่ะเราก็ต้องมีการลดปริมาณโพแทสเซียมในอาหารที่กินซึ่งเราเจอบ่อยในกลุ่มที่เป็นผักและผลไม้มีผลไม้ชนิดไหนหรือผักชนิดไหนครับที่มันแบบสูงมากๆไหมอยากจะบอกว่าผักผลไม้ทุกอันมีโพแทสเซียมหมดเลย เพียงแต่ว่าที่สูงมากๆที่เรากินกันบ่อยก็จะเป็นส้มเป็นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นฝรั่งซึ่งมันเป็นผลไม้ที่คนไทยชอบกินอยู่แล้วดังนั้นก็อาจจะทำให้คนไข้รู้สึกว่าน้อยใจไม่ได้กินเราก็จะมีตารางส่วนใหญ่มีตารางอาหารให้คนไข้ค่ะว่าให้ไปเลือกกินผลไม้ที่โพแทสเซียมน้อยเช่นแตงโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะรู้สึกว่าเขายังมีแบบมีโอกาสในการกินผลไม้บางอย่างได้แต่ถ้าเป็นสุดๆนะจิมมี่เช่นแบบระดับ5แล้วยังไม่ฟอกไตแล้วก็ทุกอย่างมันล้มเหลวหมดละเช่นไตเขาไม่สามารถรักษาสมดุลโพแทสเซียมเกลือแร่ฟอสเฟตแคลเซียมอะไรได้เลยอยากจะบอกว่าก็จะกินได้น้อยมากๆเช่นนมหรืออะไรที่มีแคลเซียมพวกโยเกิร์ตชีสกินไม่ได้เลยผักบางชนิดหรือน้ำเครื่องดื่มบางชนิดเช่นกาแฟพวกชาก็จะกินไม่ได้เพราะว่าในชากาแฟมีออกซาเลตสูงค่ะซึ่งไตเขาขับทิ้งไม่ได้ถ้าเรายังกินอยู่มันก็ทำให้ไตเสื่อมไวขึ้นก็เหมือนกินอะไรไม่ได้เลยจริงๆใช่แต่ถามว่าเมื่อไหร่ที่ฟอกไตแล้วชีวิตจะดีขึ้นพี่ต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลาที่คุยคนไข้ค่ะเราก็ต้องอธิบายเขาก่อนว่าเราลดเพื่ออะไรลดให้เขาไม่ต้องมาฟอกไตทุกแบบอาทิตย์ละ3 วันนะแต่ถ้าเขาไม่ไหวจริงๆฟอกไตเถอะแล้วเขาจะแบบสามารถกินได้เยอะขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่ฟอกไตครับแล้วเขากลัวเรื่องของการดื่มน้ำ
ดื่มน้ำมากหรือตัวบวมเดี๋ยวขาบวมหรือกลัวการฟอกไตปริมาณน้ำนี่มันต้องดื่มประมาณเท่าไหร่อะครับบอกไม่ได้เลยเหมือนกันขึ้นกับว่าไตตอนนั้นอ่ะเขาขับได้ไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคุณหมอไตเขาจะปรับยาขับปัสสาวะให้ก่อนค่ะเพื่อให้คนไข้แบบมีตัวยื้อเวลาตัวเชื่อให้แบบให้กินน้ำได้เยอะขึ้นแต่ถ้ายามันให้เต็มที่ละยังไม่สามารถขับน้ำส่วนเกินได้อันเนี้ยคนไข้จะถูกลดน้ำลงเรื่อยๆดังนั้นถ้าคนไข้เข้าสู่ภาวะฟอกไตอันนี้มันก็จะดีขึ้นแต่น้ำก็อาจจะไม่ได้แบบกินเพิ่มจากเดิมเท่าไหร่เพราะว่าการฟอกไตทีเราฟอกทุก 2-3 วันอันนั้นหลังฟอกไตวันแรกเขาจะกินน้ำได้เยอะแล้วหลังจากนั้นต้องกินน้อยลงเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมเยอะแล้วพอฟอกไตเสร็จการฟอกไตก็จะเคลียร์น้ำส่วนเกินออกไปมันก็จะกินแบบปรับขึ้นลงได้ตามหลังการฟอกไตเมื่อกี้พี่นัทบอกว่าคนที่ฟอกไตเสร็จแล้วครับสามารถกินได้อาหารเหมือนคนปกติเลยไหมครับเกือบปกติเลยในเฉพาะในแง่ของโปรตีนจริงๆต้องกินเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าการฟอกไตมันดึงโปรตีนออกไปส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าในส่วนของแบบคาร์โบไฮเดรตผักผลไม้เขาจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเช่นเดิมเคยโดนห้ามอาจจะกินปริมาณได้มากขึ้นเพราะจริงๆพี่จะบอกจิมมี่ว่าคนปกติเราก็ไม่ได้กินผลไม้ได้เยอะนะข้อกำหนดคือให้แค่แบบ3กำปั้นเล็กๆต่อวันเองดังนั้นในคนไข้ฟอกไตเองอะค่ะอาจจะกินลดลงเช่นครึ่งกำปั้นต่อมื้อซึ่งก็ถือว่าไม่แย่ทุเรียนวันละลูกหรือเปล่าครับอันนั้นคือเยอะตั้งแต่แรกแล้วซึ่งจริงๆเราก็จะไม่แนะนำให้กินเพราะว่ากินเยอะไปคือถ้าไตเรายังดีอ่ะมันก็เคลียร์ได้แต่ถ้าไตเราเริ่มทำงานไม่ดีเรากินเยอะกว่าปกติอ่ะความสามารถในการเคลียร์มันก็จะแย่ลงมีคนบอกว่าอยากกินอะไรก็กินไปเถอะเดี๋ยวล้วงคอเอาเพราะมันได้ทั้งความสุขและความผอมอันนี้มันดีจริงเหรอครับอยากจะบอกว่าตั้งแต่ล้วงคอก็ไม่ดีต่อสุขภาพแล้วค่ะจิมมี่จริงๆในคนไข้ล้วงคอมันมีความน่ากลัวนะเพราะว่าสิ่งที่เรากินลงไปมันคือ one way หลอดอาหารเรามันไม่ได้เป็น two way ที่แบบสวนทางกันได้เพราะว่าสิ่งที่สวนทางขึ้นมาเวลาเราอ้วกมันคือน้ำกรดที่อยู่ในกระเพาะซึ่งน้ำกรดเรามันก็แรงเพราะมันเอาไว้ย่อยอาหารใช่ไหมคะนั่นก็แปลว่าเราทำให้กรดมันผ่านหลอดอาหารถ้าทำบ่อยๆเราเจอว่าเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งหลอดอาหารแล้วก็มะเร็งกระเพาะด้วยยังไม่รวมถึงว่ากรดเนี่ยมากัดที่ฟันบางคนทำให้ฟันผุอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องอื่นตามมาด้วยแล้วอย่างนี้มันเป็นโรคไหมครับที่แบบคนเขากลัวผอมกันตลอดเวลากินแล้วก็อ้วกกินแล้วก็อ้วกอย่างเงี้ยครับถ้าจิมมี่กินแล้วอ้วกครั้งเดียวเช่นบุฟเฟ่แล้วแบบมันไม่ไหวแล้วมันอึดอัดอันนี้ยังไม่เป็นแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีความรู้สึกว่าเราทำบ่อยขึ้นหรือลักษณะที่เราเจอเช่นในกลุ่มโรคคนไข้ที่เป็นบูลิเมียนะคะก็จะมีลักษณะที่ว่ากินเยอะๆเขาจะกินเยอะมากนะจิมมี่ภายใน2 ชั่วโมงอย่างเคสตัวอย่างคนไข้พี่ดื่มนม1 ลิตร12 ขวด1 ลิตร12 ขวดภายใน1 ชั่วโมงโอ้อันนี้คือลักษณะที่ผิดปกติแล้วหลังจากนั้นเขาจะเริ่มรู้สึกผิดโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีความกลัวเรื่องของกินเยอะแล้วน้ำหนักขึ้นแต่ช่วงที่เขากินเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ค่ะก็เลยเกิดลักษณะที่แบบเรียกการกินเรียกว่าบินชื่อกินเยอะๆในเวลาสั้นๆแล้วสักพักพอรู้สึกผิดก็จะล้วงคอให้อ้วกออกมาหรือบางคนที่เขาทำบ่อยบางคนไม่ต้องล้วงก็คือเขาสามารถค่อยกระตุ้นให้ออกเองได้ใช่ซึ่งในกลุ่มคนไข้บูลิเมียก็จะมีเรื่องของความถี่ด้วยค่ะเช่นแบบทำเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆเช่นจากอาทิตย์ละครั้งเพิ่มขึ้นเป็น2 ครั้ง3 ครั้งอันนี้ก็จะเอาไว้แบ่งเรื่องของความรุนแรงของโรคก็จะวางแผนในการรักษาอีกทีนึงแล้ววิธีการรักษามันมีทำยังไงบ้างอะครับจริงๆโรคของบูลิเมียเนอร์เวอร์ซาเป็นเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์ค่ะดังนั้นจริงๆเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของพี่โดยตรง แต่ว่าจริงๆพี่ทำงานร่วมกับคุณหมอที่ดูเรื่องของจิตใจหรือว่าแพทย์จิตเวชนะคะก็ต้องมีการประเมินแหละว่าทำไมสาเหตุที่เป็นตัวกระตุ้นให้เขาต้องกินเยอะขนาดนี้แล้วเขารู้สึกผิดมีอะไรบ้างเนาะซึ่งจริงๆเราก็พบว่ามันมีความเชื่อมโยงกับหลายอย่างมากเลยเช่นความเครียดอาจจะมีโรคซึมเศร้ามาก่อนอาจจะมีตัวกระตุ้นมีพื้นหลังพื้นเพที่มีถูกทำร้ายทางจิตใจหรือที่เราเรียกว่าบูลลี่อย่างเงี้ยค่ะหรือมีสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้เขามีความเครียดแล้วก็ส่งออกมาเป็นพฤติกรรมอย่างนี้ยังไม่รวมถึงโซเชียลแชร์ปัจจุบันซึ่งให้ความสำคัญของความผอมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่กระตุ้นทำให้ปัจจุบันมีคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการกินบูลิเมียเนอร์เวอร์ซาหรือว่า eating disorder อย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นและเมื่อกี้ที่พี่นัทพูดว่าโรคบูลิเมียเนี่ยหรือภาษาไทยโรคล้วงคอเนี่ยนอกจากไม่ช่วยให้ผอมแล้วยังเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานและคอเลสเตอรอลสูงอีกอันนี้จริงไหมครับจริงค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เขากินเนี่ยเขากินอาหารประเภทไหนเพราะว่าอย่างที่พี่เล่าให้ฟังกลุ่มคนไข้บูลิเมียเขาจะไม่สามารถยับยั้งชั่งใจในสิ่งที่เขากินได้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกขนมอย่างบางคนกินใช่ดังนั้นถ้าสิ่งที่เขากินมันไม่เฮลตี้แบบไขมันสูงน้ำตาลสูงอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอกินปริมาณมากๆบางทีสิ่งที่เขาล้วงออกมามันไม่หมด
มันก็มีบางส่วนที่จริงๆก็คือถูกย่อยดูดซึมเข้าร่างกายไปละอันนี้ก็กลายเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพซึ่งถ้าทำบ่อยๆก็กลายเป็นน้ำหนักอาจจะขึ้นแล้วก็อาจจะได้เรื่องของภาวะอ้วนซึ่งทำให้ดื้ออินซูลินซึ่งการดื้ออินซูลินก็ทำให้การควบคุมการสร้างไขมันเราแย่ลงก็จะมีไขมันสูงในเลือดได้เพราะฉะนั้นต้องคิดใหม่ไม่ใช่ว่าแบบล้วงออกมาแล้วแต่จริงๆบางอย่างมันอาจจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายแล้วถูกไหมครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะออกมาหมดตามที่เรากินเข้าไปถูกต้องค่ะแล้วก็จากที่พี่เคยเจอคนไข้มาพี่ก็พยายามเคยบอกคนไข้นะว่าลองกินแบบบินช์ที่มันเฮลตี้เขาก็จะแบบมันไม่ได้จะบิงผักอย่างเงี้ยจะกินผักก็คือไม่ได้ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะเป็นแนวขนมเช่นขนมถุงเงี้ยแบบมันฝรั่งทอดบางคนแบบ10 ถุงตามด้วยมาม่าแบบมาม่าเกาหลีชามใหญ่ๆอีก2 ชามคนไข้พี่กินอย่างนี้เลยนะดังนั้นสิ่งที่เรากินถ้าไม่เฮลตี้ก็จะมีผลได้เหมือนกันปัจจุบันคนก็มาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะครับทางโซเชียลมีเดียคนอยากผอมแล้วสำหรับคนที่แบบกินแต่อาหารคลีนอย่างเดียวเพราะคิดว่ามันเป็นการรักสุขภาพที่ดีที่สุดมีคนบอกว่ากินคลีนจนเครียดจนเป็นโรคคลั่งกินคลีนอันนี้จริงเปล่าครับมีค่ะจริงๆปัจจุบันก็เริ่มมีคำศัพท์ทางการแพทย์ละที่นิยามคนไข้กลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เขามีความหมกมุ่นกับการกินคลีนมากๆจนนำไปสู่พฤติกรรมแล้วก็สุดท้ายมันก็มีผลต่อแบบเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันอย่างที่พี่บอกคล้ายๆจะเป็นกลุ่มของ eating disorder ทั่วๆไปแต่ว่าเขาจะเน้นเรื่องของคลั่งกินคลีนเช่นแบบไปกินกับเพื่อนก็จะต้องแบบอันนี้ไม่เอาอันนู้นไม่เอาเพราะไม่คลีนอย่างเงี้ยเป็นต้นคนที่กินแล้วมันแบบเหมือนย้ำคิดย้ำทำเรื่องนี้มากๆจนเขารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคือเลิกคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยอันนี้ต้องระวังเพราะอาจจะนำไปสู่ความผิดปกติเรื่องของแบบพฤติกรรมอารมณ์หรือจิตใจหรือบางคนเองอ่ะตัวเองแบบกินไม่พอบังคับคนรอบข้างด้วยอันนี้เริ่มไปก้าวไก่ซึ่งเนี้ยเราความหมายก็คือพฤติกรรมเขามันไม่สามารถคุมอยู่หรือว่าเขาสูญเสียแบบการทำงานบางคนคิดแต่เรื่องกินคลีนจนแบบอย่างอื่นก็คือไม่ทำอันนี้เริ่มผิดปกติพี่แนะนำว่าต้องไปตรวจกับคุณหมอจิตแพทย์ค่ะเพื่อประเมินกันว่าเรากำลังจะเป็นไหมเพราะถ้าเรากำลังจะเป็นนะจิมี่เราสามารถเปลี่ยนให้กลับมาเป็นแบบปกติได้แต่ถ้าเราฝังลึกไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแก้ยากแล้วอันไหนคือกินคลีนที่แบบดีแบบพอเหมาะและอันไหนคือแบบมันเวอร์จนเกินไปอะครับจริงๆพี่แนะนำเปลี่ยนคำตั้งแต่กินคลีนออกไปเลยเพราะว่ากินคลีนทำให้คนเหมือนมีความสับสนนะคะหรือถ้าสมมติจิมมี่ลองเซิร์ช Google มันจะเป็นเมนูที่แบบมีโปรตีนเยอะๆแล้วก็แป้งน้อยๆแล้วก็เมนูจะเป็นต้มเป็นลวกเป็นนึ่งไม่ค่อยใส่น้ำมันแล้วก็จะมีผักอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้ใช้คำว่า healthy balance diet ซึ่งถ้าภาษาไทยก็คืออาหารสมดุลอย่างที่พี่บอกในตอนแรกเพราะว่าด้วยรูปแบบเขาอะคำว่า healthy คือสุขภาพดีอยู่ละแล้วก็มันสนับสนุนให้เรากินอาหารครบ5 หมู่ไม่ได้กินอะไรแบบเทเยอะจนเกินไปหรือว่ากินอะไรน้อยจนเกินไปจนไม่สมดุลอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำถ้าใครอยากเซิร์ช Google แนะนำเซิร์ชคำว่า healthy plate model อย่างเงี้ยแล้วให้กินแบบนั้นแล้วก็จัดอาหารให้ได้แบบนั้นอันนี้จะเป็นการกินที่ดีต่อสุขภาพมากที่สุดนอกจากการกินคลีนแล้วเนี่ยหลายคนหันมากินวีแกนมากขึ้นเพราะหวังว่าจะได้น้ำหนักลดแล้วก็สุขภาพดีขึ้นแต่งานวิจัยค้นพบว่าผู้หญิงที่กินวีแกนเนี่ยเสี่ยงกระดูกสะโพกหักเพิ่มขึ้น 55% อันนี้มันมีความเชื่อมโยงยังไงบ้างอะครับจริงๆเรากินวีแกนเพิ่มความเสี่ยงกระดูกหักจริงค่ะเพราะว่าด้วยสารอาหารวีแกนที่ส่วนใหญ่เขาไม่กินตัววัตถุดิบที่มาจากเนื้อสัตว์เลยดังนั้นพวกแหล่งอาหารที่แคลเซียมสูงจากธรรมชาติซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มพวกนมหรือผลิตภัณฑ์ของนมเช่นชีสหรือว่าโยเกิร์ตเขาก็ไม่กินพอไม่กินเสร็จก็ทำให้ร่างกายเราได้แคลเซียมไม่พอซึ่งแคลเซียมเราต้องใช้ในกระบวนการของระบบประสาทกระบวนการนำไฟฟ้าของหัวใจทุกวันละ 1,000-1,200 มิลลิกรัมพอเราไม่กินปุ๊บก็หน้าที่ของร่างกายคือไปเอามาจากตู้เซฟซึ่งตู้เซฟหลักของแคลเซียมก็คือกระดูกดังนั้นเขาก็เอามาทุกวันเลยจิมมี่จนแบบโครงสร้างกระดูกของเราแคลเซียมไม่พอก็ทำให้เกิดปัญหากระดูกตามมาได้ค่ะแล้วเรื่องของคนที่กินวีแกนบ่อยๆนานๆหลายๆปีครับเขาจะขาดสารอาหารอะไรเป็นหลักครับนอกจากแคลเซียมและเมื่อกี้ที่เราพูดถึงก็เสี่ยงขาดหลายตัวมากๆเพราะว่าจริงๆแหล่งอาหารที่มาจากสัตว์มีสารอาหารเยอะมากกว่าจากพืชนะคะรวมถึงสารอาหารบางตัวการดูดซึมสารอาหารจากพืชและสัตว์ดูดซึมไม่เท่ากันลำไส้เราชอบสารอาหารที่มาจากสัตว์มากกว่าเช่นเรื่องของธาตุเหล็กดังนั้นในกลุ่มวีแกนเองนอกจากจะขาดแคลเซียมที่พี่บอกก็จะมีเรื่องของธาตุเหล็กมีเรื่องของวิตามินดีมีเรื่องของวิตามิน B โดยเฉพาะ B12 เพราะว่าวิตามิน B12 เนี่ยอยู่ในเนื้อสัตว์เท่านั้นนะคะแต่ถ้าสมมติว่ากินนมบ้างกินไข่บ้างเช่นเป็นมังสวิรัติเนี่ยปัญหานี้ก็จะไม่เกิดอีกอันที่เราเจอบ่อยคือขาดโปรตีนค่ะเพราะจริงๆแล้วโปรตีนจากพืชเขาดีค่ะจิมมี่แต่ว่ามันไม่ครบใช่เพราะจริงๆร่างกายเราถูกกำหนดมาแล้วจากการศึกษานะคะเพราะว่าเราต้องกินโปรตีนให้ได้กรดอะมิโนจำเป็น9ตัวเราขอแค่9ตัวแล้ว9ตัวเนี้ยจะไปสร้างอีก 3,000 กว่าตัวที่ใช้ในร่างกายแต่ว่าเราพบว่าในพืชเองค่ะกรดอะมิโนจำเป็นครบ9ตัวน้อยมากๆมีตัวเดียวที่เราเจอก็คือถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองใช่ดังนั้นถ้าอยากกินวีแกนให้ได้กรดอะมิโนครบอะปริมาณถั่วเหลืองเขาควรต้องกินทุกมื้อแล้วก็จริงๆอะยังไม่มีงานศึกษาเลยนะว่าบอกว่าควรจะกินปริมาณเท่าไหร่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าแหล่งแบบถั่วเหลืองแต่ละที่สารอาหารไม่เท่ากันเนาะแล้วก็น้ำหนักตัวไม่เท่ากันดังนั้นส่วนใหญ่ก็บอกว่าควรมีถั่วเหลืองทุกมื้อเพื่อให้ขาดโปรตีนน้อยลงในคนไข้วีแกนแล้วสำหรับคนที่กำลังจะตั้งท้องหรือท้องแล้วเนี่ยควรเลิกเป็นวีแกนไหมครับถ้าอยากให้ลูกแข็งแรงพี่แนะนำเพราะว่าจากพื้นฐานสารอาหารในวีแกนมันไม่พออยู่แล้วค่ะแล้วพอมีลูกเขาดึงจากสารอาหารจากคุณแม่ไปเลยนะเต็มดังนั้นถ้าคุณแม่มีสารอาหารไม่พอปัญหาที่เกิดขึ้นคือเด็กอาจจะเจริญเติบโตไม่ดีละการสร้างอวัยวะซึ่งสำคัญมากในช่วง3เดือนแรกก็อาจจะไม่สมบูรณ์ไม่พอคุณแม่สุขภาพจะแย่ลงด้วยในช่วงที่แบบตั้งครรภ์อันนั้นเป็นไปได้ช่วงที่เคยกินวีแกนมาก่อนแล้วอยากมีลูกค่ะจริงๆอยากให้เตรียมตั้งแต่ก่อนจะมีตั้งครรภ์เลยนะคะก็กลับมากินอาหารปกติที่เป็นอาหารสมดุลที่พี่บอกก่อนเพื่อให้สารอาหารพื้นฐานเราครบพอเราตั้งครรภ์แล้วลูกในท้องก็จะได้แข็งแรงคุณแม่ก็จะแข็งแรงมันมีกำหนดไหมครับว่าต้องเปลี่ยนก่อนกี่เดือนก่อนที่เราจะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยพี่แนะนำอย่างน้อย 1-2 เดือน1-2 เดือนค่ะผมไปเจอคนไข้คนหนึ่งมานะครับเนาะเขาบอกว่าดื่มน้ำผักปั่นทุกวันทุกมื้อเป็นคอร์สสุขภาพดีขึ้น 300%อันนี้เนี่ยมันดีขึ้นจริงเหรอครับก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำผักปั่นที่กินคืออะไรถ้าปั่นแล้วแยกกากพี่ก็จะบอกว่าไม่สิ่งที่พูดนี้ผิดค่ะแต่ถ้าสิ่งที่เขากินคือน้ำผักปั่นรวมกากและต้องไม่ซ้ำนะถ้าสมมติเขากิน7วันแล้วคือกินเมนูเดิมมันก็ทำให้ไม่มีความหลากหลายทางสารอาหารแล้วค่ะอันนี้อาจจะไม่ได้ดีสุขภาพที่สุดจริงๆทางโภชนาการถามว่าเราแนะนำให้กินผักวันนึงทุกมื้อทุกมื้อต้องมีผักครึ่งจานแล้วขอหลากสีถ้าจิมมี่เอาตรงเนี้ยพอชั่นตรงนี้ที่พี่นำไปปั่นแล้วกินแล้วแบบมีกากพี่โอเคแต่ก็จะมีอันนึงก็คือวิตามินบางอันมันต้องโดนความร้อนค่ะมันถึงจะทำงานดีขึ้นเช่นพวกกลุ่มเบต้าแคโรทีนหรือว่ากลุ่มวิตามิน A ที่อยู่ในตัวหรือไลโคปีนที่อยู่ในมะเขือเทศหรือว่าในแครอทพวกนี้สารมีสีส้มพวกนี้โดนความร้อนแล้วเขาจะทำงานดีขึ้นเราก็จะแนะนำว่าไม่แนะนำให้กินผักปั่นเป็นพื้นฐานของผักที่เรากินควรจะมีผักที่โดนความร้อนบ้างแล้วก็ถ้าจะกินที่สุขภาพดีอาจจะไม่ 300% นะคะแต่ว่าดีขึ้น 100% แน่นอนก็คือกินแบบที่มีใยอาหารด้วยแล้วก็ถ้าทำได้อยากจะให้มีความหลากหลายเพราะว่าบางคนใส่ผลไม้เยอะมันก็จะได้แต่น้ำตาลเยอะกว่าถ้าเราใส่ผักเยอะปริมาณน้ำตาลในผักน้อยกว่าผลไม้อยู่แล้วแล้วถ้าสมมติผมอยากทำน้ำผักปั่นหรือผลไม้นี่ผมใส่ได้ทุกอันเลยไหมครับปั่นทั้งเปลือกทั้งเม็ดทั้งไปให้หมดเลยจิมมี่รู้ไหมว่ามันจะมีผลไม้บางอันที่จิมมี่ใส่เข้าไปแล้วถ้ามันมีเมล็ดหลุดไปด้วยอันเนี้ยอันตรายมีสารไซยาไนด์อยู่ในนั้นตายเลยครับตายเลยใช่ไซยาไนด์ถ้าได้เยอะนี่คือเป็นสารพิษเลยนะอะไรมังคุดเหรอครับไม่ใช่ทุเรียนเดี๋ยวพี่เฉลยนั่นคือตัวที่เราใส่บ่อยมากในน้ำผลไม้ปั่นค่ะคือแอปเปิ้ลเนี่ยนะครับไอเม็ดเล็กๆดำๆใช่ดังนั้นเวลาที่เราจะเอาแอปเปิ้ลไปปั่นนะคะไม่แนะนำให้ใส่ตัวเมล็ดไปด้วยก็คือปั่นเฉพาะเนื้อกับเปลือกแล้วก็กินพร้อมกากไปเลยไม่ควรแยกน้ำออกมาจะได้ใยอาหารพร้อมกันแล้วมันดูดซึมน้ำตาลได้ด้วยเดี๋ยวต่อไปผมไปร้านผักผลไม้ปั่นแล้วดูเลยว่าต้องเช็คนะว่าเขาใส่หรือเปล่าใช่เคยมีคุณกำลังใส่ไซยาไนด์เข้ามานะเคยมีในโซเชียลแชร์เขาเจอว่าเขาใส่เมล็ดไปด้วยแล้วเขาก็เลยไม่กล้ากินเลยดังนั้นหลังจากดูคลิปนี้ทุกคนจะต้องไปเช็คว่ามีการใส่เมล็ดลงไปด้วยหรือเปล่าพูดถึงคนที่ชอบทำอาหารบ้างหลายคนสนใจมาใช้น้ำมันมะพร้าวมากกว่าน้ำมันพืชเพราะคิดว่ามันดีต่อหัวใจแต่งานวิจัยคนพบว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีไขมันอิ่มตัวสูงถึง 92% มากกว่าน้ำมันปาล์มถึงเท่าตัวอันนี้มันยังดีต่อหัวใจไหมครับจริงๆจะบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่พี่แทบไม่แนะนำให้คนไข้ใช้กินเลยแต่พี่แนะนำให้ใช้ทาใช้ภายนอกค่ะเพราะว่าในแง่ของการกินอย่างที่จิมมี่บอกเลยก็คือปริมาณไขมันอิ่มตัวสูงที่สุดไม่ใช่ชนะแค่น้ำมันปาล์มชนะน้ำมันหมูชนะเนยชนะไขมันจากสัตว์ทุกตัวเลยซึ่งข้อมูลทางการแพทย์เรามีความรู้ชัดเจนว่าไขมันอิ่มตัวที่สูงเกินไปค่ะเกิน 7% ของพลังงานที่เรากินเพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจเพราะว่าทำให้คอเลสเตอรอลตัวร้าย LDL เราสูงขึ้นจริงๆในประเทศไทยมีงานวิจัยโดยตรงเลยนะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเคยทำวิจัยให้คนไข้เอาน้ำมันมะพร้าวมาดื่มเลยค่ะเพราะว่าจะมีเทรนด์ก็คือดื่มน้ำมันมะพร้าว1 ช้อนโต๊ะทุกวันตอนเช้าอย่างเงี้ยเพื่อแบบเพิ่มภูมิคุ้มกันคนไข้กลุ่มนี้ก็เจอว่า LDL ทะลุ200กว่าทุกคนดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้เลือกก็คือไม่ควรจะนำมาบริโภคค่ะเราสามารถนำมาใช้ภายนอกได้แต่ว่าถ้าไปทำอาหารควรเลือกน้ำมันอะไรแทนนะจริงๆถ้าในปัจจุบันเนาะเราก็จะแนะนำกลุ่มที่น้ำมันที่มีส่วนประกอบที่เรียกว่ามูฟาซึ่งเป็นกรดไขมันชนิดนึงเยอะที่สุดซึ่งเราพบว่ามูฟาค่ะช่วยลดคอเลสเตอรอลตัว LDL ช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลตัว HDL ก็คือ
ช่วยเรื่องของลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ดีน้ำมันกลุ่มนี้จะอยู่ที่น้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าวซึ่งอันเนี้ยเราหาซื้อได้ง่ายทั่วๆไปแต่ส่วนน้ำมันอื่นๆเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันเมล็ดทานตะวันก็ยังใช้ได้นะคะจิมมี่เพราะว่าถ้าเทียบกับน้ำมันอื่นๆแล้วเนี่ยกรดไขมันอิ่มตัวเขาน้อยแล้วก็เขาให้กรดไขมันจำเป็นสูงกว่ากลุ่มที่เป็นน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันคาโนล่าออยล์อันนั้นกลุ่มที่พี่แนะนำก็จะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำมันปาล์มไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวแล้วก็ไม่ใช่ไขมันที่มาจากสัตว์เช่นพวกเนยน้ำมันหมูอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามใช้ในการปรุงอาหารน้อยที่สุดแล้วนอกจากน้ำมันแล้วอีกอันนึงที่คนใช้ปรุงอาหารเยอะก็คือเรื่องของเกลือคนสมัยใหม่เนี่ยก็หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นเขาก็จะใช้คำว่าเกลือชมพูเอาเกลือชมพูมาใช้ทดแทนเกลือธรรมดาไอ้เกลือชมพูมันดีกว่าเกลือธรรมดายังไงอะครับจริงๆเกลือชมพูเขาจะมีเรื่องแร่ธาตุที่เยอะกว่าเกลือปกติทั่วไปหรือว่าเกลือสีอื่นมันก็จะมีแร่ธาตุที่แตกต่างกันไปเช่น black salt ก็จะมีซัลเฟอร์เยอะกว่านะคะแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือจะมีตัวไอโอดีนที่บอกได้ว่าแทบไม่มีเลยซึ่งถ้าเทียบกับเกลือทั่วๆไปถ้ามีการเสริมไอโอดีนเราก็จะได้ประโยชน์จากการกินไอโอดีนครบถ้วนนะคะแต่คีย์เวิร์ดสำคัญไม่ว่าเราจะใช้เกลือชนิดไหนถ้าสมมติว่าเรายังรักเกลือชมพูอยู่นะคะให้สลับใน1วันควรใช้ให้หลากหลายเพราะว่าเพื่อให้ได้เกลือปริมาณที่ร่างกายต้องการก็คืออยู่ที่ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะพี่ว่าบางคนที่หันไปใช้เกลือชมพูเพราะว่ามันเค็มน้อยกว่าแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ปริมาณโซเดียมน้อยกว่าซึ่งจริงเพราะว่ามันมีแร่ธาตุมาปนในเกลือมันไม่ได้เป็นแบบโซเดียมบริสุทธิ์ก็เลยมีความรู้สึกว่ากินแล้วสุขภาพน่าจะดีกว่าเพราะว่าได้โซเดียมน้อยลงแต่ต้องระวังเรื่องขาดไคโอดีนแล้วถ้าเลือกแบบสำหรับคนปรุงอาหารนะครับน้ำปลาซีอิ๊วเกลืออันไหนดีที่สุดนะครับจริงๆไม่มีอันไหนดีที่สุดพี่ต้องบอกว่าอยู่ที่ว่าคอนเซปต์คือทุกอย่างเครื่องปรุงที่ใช้อะค่ะรวมแล้วใน1วันเกลือต้องไม่เกิน1ช้อนชาถ้าเป็นเครื่องปรุงแบบเอเชียเนาะเช่นพวกแบบซีอิ๊วน้ำมันหอยอะเคยคำนวณคร่าวๆง่ายสุดก็คือมื้อนึงได้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะต่อมื้ออันนี้รวมทุกอย่างนะซีอิ๊วน้ำมันหอยเกิดเราใส่พร้อมกันก็ได้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะซึ่งอาหารไทยคือใส่เยอะกว่านั้น ส้มตำจานนึงก็เทไปใช่เถียงส้มตำจานนึงก็คือแบบ1ทัพพีของน้ำปลาก็คือแบบเกินไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใน EP นี้เราก็ได้เรียนรู้อะไรมากๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับเนาะสำหรับโรคบางโรคเช่นโรคมะเร็งโรคไตนะครับว่าเขาควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรรวมไปถึงโรคบางโรคนะครับเมื่อกี้ที่เราพูดมาอย่างเช่นโรคบูลิเมียถูกไหมครับเนาะที่โรคล้วงคอหรือว่าคนที่คลั่งอาหารคลีนมากเกินไปเนี่ยจริงๆก็กินทุกอย่างให้มันใช้คำว่าอะไรนะครับสมดุลนะครับกินทุกอย่างให้มันสมดุลให้มันบาลานซ์มากที่สุดถูกไหมครับเนาะแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ในการใช้ปรุงอาหารก็เลือกสารอาหารที่มันเหมาะสมและไม่เกินจนเกินไปอย่างเช่นเกลือหรือน้ำตาลที่เมื่อกี้บอกไม่ควรเกิน6ช้อนชาต่อวันอันนี้ท่องได้หมดแล้วเมื่อกี้ท่องได้หมดแล้วนะครับเนาะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่แนทฝากอะไรกับทางช่อง Zero Six หรือว่าทางพอดแคสต์ของเราบ้างครับว่าถ้าเราอยากดูแลสุขภาพให้ดีเนี่ยเราควรเริ่มต้นจากอาหารของเรายังไงบ้างครับก็อยากให้ทุกคนเน้นเรื่องของ healthy balance เพราะว่าการกินที่ดีควรมีความสุขค่ะถ้าเราเคร่งเครียดกับการกินมากเกินไปมันก็จะทำให้เราแบบมีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะสุขภาพใจหรือว่าสุขภาพกายได้เนาะแล้วก็การกินที่ดีอย่างเดียวอาจจะไม่ทำให้เราแข็งแรงหรือว่าป้องกันโรคได้ 100% อย่าลืมเรื่องของจิตใจที่ดีแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนที่ดีการกินน้ำแล้วก็สำคัญมากการออกกำลังกายเพื่อให้เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและนี่คือรายการ Doctor Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกด subscribe และเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ